โอ้น้อพี่น้องเอ้ยไผว่าเมืองอีสานแหลงสิจุงแขนพามาเบิงวัฒนธรรมยังเจริญเทินงานของดีเมืองหนองเรือยังเจริญเทินมันสิแหลงได้จังใดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเรียนท่านประธานในพิธีและคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติและผู้ชมทุกท่านกระผมนายธีรพงษ์สิงห์ศรีเป็นตัวแทนของกลุ่มการแสดงกลุ่มที่5ซึ่งประกอบด้วยเทศบาลตำบลหนองเรือองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือและองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเมงอำนวยการแสดงโดยนายประสงค์ศรีวัฒน์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองเรือนายสำอางธรรมวิสานายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือและนายสง่าคำเตือนใจองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเมงควบคุมการแสดงโดยว่าที่ร้อยโทสุรเดชรักษณะปลัดเทศบาลตำบลหนองเรือนายสันติคำพิบาลปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือและจ่าเอกกำพลสนธิสัมพันธ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเมงฝึกซ้อมการแสดงโดยนายสุรศักดิ์กันตามนและทีมงานบ้านเครื่องอาภรณ์ขอนแก่นโดยนายนัทนันพรโยมบุตรครับผมพี่น้องลำดับต่อจากนี้ไปนะครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้การแสดงในชุดที่มีชื่อว่าถวยพรชัยองค์จักรี56ปีห่วมใจห่มสายใยไทยหนองเรือได้ณโอกาสนี้เชิญครับจังสุริเยศญาแย่งไทยได้ใสสององค์มหาวชิราลงก่อนเจ้ากษัตริย์ไทยคูแผ่นดินเป็นจังแก้วคาลานปานดวงใจไทยทุกทินต่างย่นยินย่อย่ย้ามนี่ซื่นสะอ่อนเป็นจังโพไส้แก้วปกไทยได้เฮื่องหงผสบสุขทั่วหน้าเมืองบ้านยิ่งเจริญพี่น้องเอ๋ยพี่น้องปนุ่มก่อนบอนเก้าย่อไหวกลุ่มปนุ่มก่อนบอนเก้าย่อมือขึ้นใส่เก้าไหวเจ้าพระพุทธทาขอที่ฝากสถิตทั่วเมืองแม่นอยู่ในแดนสะพานกินวิมานเล่าพวงดอกไม้มาลาย่อยืนขึ้นเสียงต้องฟ้ามาแสสองสรรเสริญองค์อีกเกินนอพาผู้มินสยามมิลราชาวชิราลงกรเจ้าหวยเทพเผาจัตุโลกทั้งสี่ธรณีนาดน้อยให้มาคำลำดูมายกโยสู่ซอยมาพัวไทยพัวในกสินส่วนบ่ละบวนบ่มีหอนก่อนเดินให้พระพรใจวันเก้าสาธุดีพอเจ้าเนายังอยู่ดีพระองค์นี้ยิ่งใหญ่ไพศาลศิลกาศมาดมก่อนด้วยพระพรนอฟ้า
สถานพื้นแผ่นโฮมใส่เน้นช่วยไทยใจน้อมยืนถวายโดยพญาไทยให้หลีกเป็นไกลนี้ขอองค์พระผู้มีให้อยู่ดีบ่มีหอนฟังเด้อแก่นนครเขตกำอำเภอหนึ่งงามเหลือน้ำขนานหนองเรือเสืออำเภอเด้อทานงามตระการยิ่งล้ำหัตถกรรมสารไม้ไผ่ไก่ย่างทั้งพาดพร้อมเชิญท่านเวชม สมใจแล้วและลิงตลาดกะลำเกษตรกรรมที่นี่ดีแท้แต่ละยามงามยิ่งย่อยพ้อยเพียรเจรไนหัวใจคนหนองเรือกระดังเดียวกับพลอยแท้และลิงเยี่ยมผู้มิ่งถาดใหญ่ก้มกราบไหว้พรแก้วได้ลังมาในแหล่งลาขอนแก่นนครทองหนองเรือเฮาอยู่ยืนเจริญลำ
ทิมสาวงา